โมเมนะโถสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิอ่าสังโฆเมนะโถขอเชิญทุกท่านกราบนมัสการพระอาจารย์พระมหาบุญเลิศชัยถาวรพร้อมกันนะคะกราบกราบกราบขออาราธนาพระอาจารย์แสดงธรรมเจ้าค่ะนะมัตถุรัตนัตยัสสะขอความนอบน้อมของข้าพเจ้าจงมีแด่พระรัตนตรัยขอถวายความเคารพนบนอบต่อพ่อแม่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ผู้มีเมตตาการุณสอนสั่งตั้งแต่ต้นจนถึงบัดนี้ทุกครูทุกท่านขอความสว่างไสวัยแห่งพระสัทธรรมจงบังเกิดมีในญาติธรรมทุกท่านก็ให้ตั้งใจฟังก็วันนี้ก็มีกลุ่มที่ตั้งไว้ก็คือธรรมะรื่นรมก็เขาก็เปิดห้องเหมือนกันอาตมาเข้าไปคุยหน่อยหนึ่งแต่ว่าอยู่อยู่ได้ไม่นานเพราะว่าห้องนี้ก็จำเป็นต้องมาทำหน้าที่ทีนี้ธรรมะที่จะแบ่งปันวันนี้ก็ชื่อว่าตอนกวาดขยะตั้งชื่อไปแล้วตอนนี้ลืมแล้วผู้วางผู้วางความรู้ก็ชื่อว่าวางภาระคือหัวข้อในการแบ่งปันนะวางความรู้ก็คือวางภาระเพราะว่าโดยมากก็ไปติดในความรู้ติดในความรู้ตรงนี้ก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีแต่ว่าทำให้คล่องอยู่เพราะนั้นจะเห็นได้ว่าถ้ามีการยึดหรือมีรูปแบบอะไรที่ที่เรียกว่าได้ตั้งขึ้นไว้แล้วก็ยึดว่าวิธีนั้นเท่านั้นถูกต้องวิธีอื่นไม่ใช่แต่ยึดอย่างนี้ก็คือยึดในความรู้ความเข้าใจตรงนั้นซึ่งตรงนี้ก็อย่างที่อาตมาพยายามพูดอยู่เนี่ยจริงๆก็ไม่ได้ยึดในส่วนความรู้อะไรอื่นก็คือยึดในหลักคำสอนถ้าว่ายึดก็ยึดหลักในคำสอนซึ่งหลักในคำสอนเนี่ยถ้าขัดแย้งกับความเป็นจริงขัดแย้งกับความเป็นจริงก็คือหมายถึงว่ามีความเป็นไปของตัวตนก็คือถ้าถ้าสอนแล้วก็มีตัวตนเนี่ยมันไม่ใช่ที่พระพุทธเจ้าสอนคือตัวตนที่จะปฏิบัติตัวตนที่จะได้ตัวตนที่จะสำเร็จก็ทั้งหมดเนี่ยก็คือผลสุดท้ายมันยังไม่ใช่ที่ใช่ก็คือมันไม่มีความเป็นตัวตนอะไรอยู่เลยนั่นแหละก็คือตรงกับที่พระเจ้าตรัสสอนว่าสัพเพธัมมาอนัตตาธรรมทั้งหลายไม่ใช่ตัวใช่ตนคือยึดหลักตรงนี้ถ้ายึดก็ยึดอย่างนี้ได้คือธรรมทั้งหลายเนี่ย ทั้งปวงไม่ใช่ตัวใช่ตนเรื่องความจริงเนี่ยบุคคลที่เห็นหรือประจักษ์ชัดเนี่ยต้องเรียกว่าต้องเปิดใจในสิ่งที่พระเจ้าทรงตรัสสอน
ท่านตรัสสอนว่าให้รู้เห็นตามความเป็นจริงอันนี้จะเป็นเรียกว่าตัวเชื่อมโยงไปสู่การเห็นอนัตตาหรือความไม่ใช่ตัวใช่ตนได้ก็คือให้รู้เห็นตามความเป็นจริงซึ่งการรู้เห็นตามความจริงเนี่ยต้องลงที่ปัจจุบันถ้าเลยปัจจุบันแล้วก็พลาดอีกเหมือนว่าจะเข้าใจแล้วนะแต่ว่าก็ไปคิดต่อเนี่ยก็คือพลาดทันทีเพราะนั้นการเห็นความเป็นจริงนี้ลงที่ปัจจุบันถ้าลงได้ปัจจุบันโดยไม่ไหลไม่หลงไปตามสังขารก็จะประจักษ์ชัดในธรรมที่ชื่อว่าเป็นอนัตตาได้ซึ่งความเป็นอนัตตาก็คือทั้งหมดของธรรมธรรมทั้งหมดเป็นอนัตตาสัพเพธัมมานัตตาธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตัวใช่ตนเพราะนั้นธรรมทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยก็คือสังขารและวิสังขารเอ่อเพราะว่าเชื่อมโยงมาจากอะไรจากสัพเพสังขาราอนิจจาสัพเพสังขาราทุกขาแล้วก็มารวบทีเดียวก็คือสัพเพธัมมาอนัตตาเพราะนั้นคำว่าธรรมทั้งหลายเนี่ยก็คือที่กล่าวมาแล้วข้างต้นก็คือสังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงเป็นทุกข์เนี่ยมาสรุสรุปรวบก็คือความเป็นธรรมก็คือทั้งที่เป็นสังขารคือธรรมที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราคือถ้ายืนหลักอย่างเนี้ยมันไม่หลงทิศหลงทางคือจะมาแบบไหนรูปแบบใดในการปฏิบัติที่มีอยู่อะก็จะเรียกว่าลงที่ว่าความเป็นไม่ใช่ตัวใช่ตนคือถ้ามีตัวตนในการเป็นไปเนี่ยก็คือผิดถึงแม้ว่าเบื้องต้นนะเราต้องมีตัวตนก่อนไม่มีตัวตนไม่ได้ต้องมีตัวตนก่อนแล้วค่อยไปละตัวตนก็มันไม่มีตัวตนอยู่ตั้งแต่ต้นแล้วไปสร้างตัวตนขึ้นมาทำไมอีกอ่าถ้าเข้าใจเช่นนี้ก็จะเข้าใจได้ว่าถ้าสร้างตัวตนขึ้นมาเพื่อปฏิบัติแล้วปฏิบัติเพื่อละตัวตนหรือเพื่อไปสู่เป้าหมายคือมีตัวตนเพื่อไปสู่เป้าหมายคืออันนี้เรียกว่ามันไม่ถูกแล้วไม่ถูกกับความเป็นจริงจะเป็นแนวใดปฏิบัติอย่างไรก็คือให้ให้ชัดเจนเลยว่าถ้าขัดแย้งกับที่พระเจ้าสอนแล้วก็คือทำให้เราเนิ่นช้าซึ่งจากประสบการณ์ของของอาตมาเองนะก็คือที่ทำมาเนี่ยมันไม่ใช่ว่าไม่ดีที่ทำมาดีเพราะว่าจะเป็นข้อยืนยันว่าอะไรที่ใช่คือถ้าไม่ทำเนี่ยเราไปบอกว่าไม่ใช่เราก็บอกตามที่ได้ยินมาแต่ถ้าสิ่งนั้นเราทำหรือดำเนินมาก่อนเนี่ยเราพูดได้เต็มปากคือเหมือนบุคคลที่จะสอนว่าการสูบบุหรี่การกินเหล้ามันไม่ดีแต่ว่าอ่านหนังสือมาหรือว่าได้ยินเขาพูดมาหรือแพทย์บอกแล้วก็มาพูดต่อคืออันนี้เรียกว่ามันไม่มีประสบการณ์ตรงแต่ถ้าเคยเป็นผู้สูบบุหรี่มาเคยเป็นผู้กินเหล้ามาพูดได้เต็มปากเลยว่าที่ไม่ดีอะไม่ดีอย่างไรคืออธิบายได้โดยประจักษ์ชัดหรือผู้ฟังก็ฟังได้อย่างถึงใจเพราะว่าผู้พูดเนี่ยพูดจากใจพูดจากประสบการณ์จริงเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เช่นเดียวกันจากประสบการณ์จริงก็เคยปฏิบัติมาหลายแบบทีนี้หลายแบบไม่ใช่ว่าผิดก็คือถูกแต่ว่าถูกไม่ที่สุด
คือบางแบบเนี่ยได้อย่างมากก็ไม่เกินพระอนาคามีคืออันนี้ไม่ใช่ว่าพูดเองแต่ว่ามีหลายท่านที่เดินมาแล้วก็มาถึงจุดที่เรียกว่าหายหลงคือตื่นขึ้นมาแล้วก็พูดได้ว่ามันคืออะไรเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยก็จะเป็นเครื่องบ่งบอกได้ว่าที่พูดว่าตั้งแต่ต้นนะจะมาพูดบ่อยว่าไม่ต้องทำอะไรคือไม่ต้องทำอะไรตรงเนี้ยไม่ต้องมีรูปแบบอะไรที่ยุ่งยากเพราะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยท่านตรัสสอนง่ายๆคือเอาความจริงของชีวิตที่เป็นอยู่ความจริงของชีวิตที่เป็นอยู่นี่แหละก็คือเอาให้สติได้ทำงานเท่านั้นเองความเป็นจริงของชีวิตเป็นอย่างไรก็คือหายใจเข้าหายใจออกคืออันนี้ทุกคนที่มีชีวิตอยู่ย่อมมีการหายใจเข้าหายใจออกเพราะนั้นท่านองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านเอาความจริงที่ทุกคนมีอยู่แล้วเนี่ยเอามาเป็นเรียกว่าเป็นอุปกรณ์ในการไปสู่เป้าหมายอ่าพูดตามสมมุตินะหรือว่านอกจากลมหายใจแล้วก็คือการเป็นอยู่โดยปกติก็คือมีการเดินยืนนั่งนอนอันนี้ก็เอามาใช้ได้เมื่อเดินอยู่ก็ให้รู้ลมหายใจเข้าออกไม่ได้พูดให้ละเอียดนะก็คือลมหายใจเป็นอย่างไรก็รู้ตามจริงเป็นเช่นนั้นจนพัฒนาไปสู่ธรรมก็สู่ความเห็นที่ถูกต้องชัดเจนว่ามีความไม่เที่ยงอยู่เป็นปกติหายใจเข้าหายใจออกมีความ จางคลายเป็นปกติมีความดับเป็นปกติมีความสลัดคืนซึ่งอยู่ในกระบวนการลมหายใจนี่แหละจึงชื่อว่าเป็นอานาปานสติเอาความจริงเนี้ยมาใช้เพราะนั้นผู้ที่สั่งสมมาเพื่อความหลุดพ้นเคยดำเนินมาอย่างนี้ก็ไม่ยากแต่บางท่านก็ไม่ได้คุ้นเคยเพราะนั้นมันคือพระพุทธเจ้าตรัสว่ามันเป็นจริตของบางท่านเหมาะกับอานาปานสติก็ทำอย่างนั้นไปบางท่านไม่เหมาะก็อย่าไปฝืนอย่าไปเรียกว่าเสียเวลาถ้ามันไม่ตรงกับจริตก็มีอย่างอื่นอีกพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสสอนเนี่ยไม่ได้ให้ยึดติดอย่างไรอ่าก็ใช้อิริยาบถใหญ่ทั้งหมดที่มีอยู่ก็ใช้ได้เพราะนั้นใช้อานาปานสติก็ไปสู่ความหลุดพ้นหรือเป้าหมายได้ถ้าไม่อย่างนั้นก็มาใช้อิริยาบถใหญ่ทั้งสี่ก็มีเดินบ้างยืนบ้างนั่งบ้างนอนบ้างท่านก็ตรัสว่าคัจฉันโตวาคัจฉามีติปจานาติทิโตวาทิโตมีติปจานาตินิสินโนวานิสินโนมีติปจานาติสยานโนวาสยานโนมีติปจานาติยถาวาปนัสสะกายโยปนิโยจิโตโหติตถานังปจานาติก็คือเป็นอยู่อย่างไรสรุปเป็นอยู่อย่างไรก็รู้ตามความเป็นจริงเช่นนั้นคือเดินก็เป็นความจริงเดินก็รู้ว่าเดินไม่ใช่ไม่ใช่ให้ไปทำอะไรยุ่งยากก็คือสรุปว่าก็แค่รู้นั่นแหละเดินก็คือแค่รู้ว่าเดินก็คือเดินก็แค่รู้ว่าเดินยืนก็แค่รู้ว่ายืนนั่งก็แค่รู้ว่านั่งนอนก็แค่รู้ว่านอนเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเห็นได้ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในท่านสอนถูกต้องอยู่แล้วแต่ว่าพอนำมาปฏิบัติบางท่านก็ไปเพ่งจนเกินไปเพ่งจนเลยความพอดีนะความพอดีก็แค่รู้แต่พอเลยความ
ความแค่รู้เนี่ย มันจะเอาอะไร มันจะอยากให้เห็นอะไรนี่เลยความพอดีมันจะเป็นการเรียกว่าเพิ่มตัวตนขึ้นมาเพราะมีความอยากที่จะให้เห็นอยากจะให้รู้ตามที่คนอื่นรู้คนอื่นเขารู้ละเอียดก็อยากจะเอออยากจะให้เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นก็ง่ายก็คือรู้ตามความเป็นจริงก็คือแค่รู้ทีนี้กลับมาที่แค่รู้อะพูดหลายครั้งวันนี้ก็ได้พูดกับคุณหมอเข้ามาหรือเปล่าคุณหมอเข้ามาพูดกับคุณหมอว่าแค่รู้นี่คืออะไรอธิบายยากเหลือเกินนะอาตมาก็นึกว่าอธิบายอย่างไรแค่รู้ให้เขาเข้าใจก็สมัยเด็กเด็กรู้อย่างไรอ่ะมันรู้เห็นเขาก็รู้นะแต่ว่าเขามีอะไรไหมเขาเขาบอกไหมว่าเห็นอะไรตอนเป็นเด็กก็เห็นแต่ไม่รู้ว่าเห็นอะไรนั่นแหละก็แค่นั้นแหละคำว่ารู้แค่รู้เนี่ยคือรู้แล้วไม่ต้องปรุงต่อเพราะว่าเขาไม่มีสมมุติเขาเขาไม่ได้มีสมมุติอ่าเขาเกิดขึ้นมาเนี่ยเกิดขึ้นมาเนี่ยเขาไม่ได้มีสมมุติบัญญัติอะไรมาเพราะนั้นความเป็นจริงของชีวิตก็เขาก็รู้เฉยๆนี่แหละรู้ซื่อๆภาษาของเรารู้ซื่อๆรู้แบบใสๆรู้แบบไม่ปรุงต่อพออธิบายอย่างนี้คุณหมอก็พอเข้าใจว่าแค่รู้นี่คืออย่างไรเพราะหลายท่านไม่เข้าใจก็คือรู้เหมือนเด็กกันแหละรู้เหมือนเด็กมันไม่มีอะไรต่อมันเลยหาความทุกข์ไม่ได้เด็กเนี่ยหาความทุกข์ไม่ได้นะแต่พอโตขึ้นมามันเริ่มรู้มากขึ้นเนี่ยรู้ในสมมุติบัญญัติมากขึ้นก็ไปติดเนี่ยเริ่มเป็นปัญหาตรงนี้เพราะนั้นก่อนหน้านั้นน่ะรู้รู้ที่รู้ซื่อๆรู้ใสๆรู้บริสุทธิ์รู้แค่รู้หิวเขาก็รู้ง่วงนอนเขาก็รู้เป็นอย่างไรเขาก็รู้นั่นแหละคือรู้แบบเด็กๆรู้แบบเด็กๆก็คือแค่รู้นั่นแหละมันจะไม่ทุกข์มันจะหาความทุกข์ไม่ได้เพราะนั้นเดินเขาก็รู้นะเดินน่ะเดินเขาก็รู้คลานเขาก็รู้ว่าอย่างนั้นคลานเขาก็รู้เดินเขาก็รู้นั่งเขาก็รู้หิวเขาก็รู้พออิ่มเขาก็รู้ง่วงนอนเขาก็รู้ร้อนเขาก็รู้เป็นอย่างไรเขาก็รู้ทีนี้บางทีพูดไม่ได้เขาก็ร้องแสดงอาการว่าว่าที่เผชิญอยู่เนี่ยมันทุกข์นะทุกข์เขาก็แสดงอาการร้องขึ้นมาเขารู้ว่าทุกข์แต่ว่าเขาบอกไม่ได้ว่ามันทุกข์เขาก็เลยร้องซะเลยเนี่ยคือคำว่าแค่รู้เนี่ยประมาณนี้เพราะนั้นเดินอยู่ก็รู้ว่าเดินยืนอยู่ก็รู้ว่ายืนนั่งอยู่ก็รู้ว่านั่งนอนอยู่ก็รู้ว่านอนเพราะนั้นก็ไม่ได้ต่างกันลมหายใจเข้ายาวก็รู้ว่ายาวก็แค่รู้เหมือนกันลมหายใจออกยาวก็รู้ว่าออกยาวลมหายใจเข้าสั้นออกสั้นก็รู้เพราะนั้นเป็นอย่างไรก็แค่รู้หลังจากนั้นก็ใช้บทใหญ่แล้วก็บทย่อยก็ได้สัมปชัญญะบัพพะคือจะเป็นอย่างไรก็รู้ได้ทั้งหมดที่ที่รับรู้เช่นว่าเอ่อก้าวไปข้างหน้าถอยกลับข้างหลังเลี้ยวซ้ายเลขวาก้มคู่เหยียดทานอาหารดื่มน้ำนุ่งห่มเอ่อพระก็คือทรงจีวรผ้าพาดสังฆาติเอ่อนุ่งสบงห่มจีวรพาดสังฆาติก็คือรู้ฉันก็คือก็ดื่ม
ก็คือรู้ตามความเป็นจริงนั่นแหละจะถ่ายหนักถ่ายเบาก็รู้ตามความเป็นจริงก็แค่รู้นั่นแหละและเป็นอย่างไรก็แม้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าเดินอยู่นั่งอยู่นอนอยู่อ่าเดินอยู่ยืนอยู่นั่งอยู่นอนอยู่คัตเตทิเตนิสินเนสะเรียกว่าหลับเดินยืนนั่งหลับก็รู้อ่าก่อนจะหลับก็รู้ตื่นจากาลิโตก็รู้แล้วก็พูดอยู่ภาสิตาอ่าภาษาบาลีนึกไม่ออกแล้วก็คือพูดอยู่ก็รู้นิ่งอยู่ก็รู้ตินเอาความจำไม่มาแล้วคือพูดก็รู้นิ่งอยู่ก็รู้เพราะนั้นความเป็นเช่นนี้มันเป็นการง่ายมากง่ายต่อการเป็นอยู่การเป็นอยู่เป็นอย่างนี้ก็แค่รู้เมื่อก่อนเรียกว่าเป็นอยู่อย่างนี้แต่ไม่รู้แค่นั้นเองแต่ตอนนี้ใช้ว่ารู้ซะซึ่งตรงนี้มีพราหมณ์ถามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าท่านสมณโคดมถ้าอาตมาจำผิดขอไปท่านสมณโคดมท่านเป็นอยู่อย่างไรก็เป็นอยู่ตามปกตินี่แหละพราหมณ์ก็มีเดินยืนนั่งนอนกินดื่มทำพุทธคิดประมาณนี้อ๋อถ้าอย่างนั้นใครๆก็ทำได้แล้วมันจะพิเศษหรือต่างกันอย่างไรกันกันเล่าอ่าเกิดทูลถามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ตรัสว่าต่างกันที่พราหมณ์คนอื่นยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพุทธคิดเป็นต้นเนี่ยปราศจากความรู้สึกตัวทั่วพร้อมหรือปราศจากความรู้แต่ตถาคตเนี่ยเป็นไปกับความรู้คือเดินก็รู้อ่าแค่นั้นน่ะก็คือต่างกันตรงที่ว่ารู้แต่คนอื่นผู้อื่นที่บอกว่าเขาก็เป็นกันอยู่อ่ะใครๆเขาก็เป็นกันมีเดินบ้างยืนบ้างนั่งบ้างนอนบ้างกินดื่มตามพุทธคิดอะไรเนี่ยเขาก็เป็นกันทั้งนั้นแหละพรามก็คือก็เกิดท้วงติงขึ้นมาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ตรัสว่าก็ต่างกันที่พราหมณ์คนผู้อื่นเขายืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพุทธคิดปราศจากการรู้แต่ตถาคตเนี่ยเป็นอยู่ด้วยความรู้เพราะนั้นคำว่าพุทธะก็คือผู้รู้รู้อะไรรู้ความจริงที่เป็นจริงนั่นแหละไม่ได้รู้อะไรจะเรียกว่าบัญญัติอะไรก็ไม่ได้ซึ่งซึ่งหลายท่านก็บอกว่ารู้แต่ถามว่ารู้อะไรก็ไม่รู้ว่ารู้จะบอกว่ารู้อะไรก็คือรู้ซึ่งความเป็นเช่นนี้ถ้าไม่ใช้สัญญาไม่ใช้สังขารไม่ใช้เวทนาในการเป็นไปตรงเนี้ยก็จะไม่มีความรู้สึกว่ารู้อะไรเพราะว่าที่บอกว่ารู้อะไรเนี่ยเป็นสัญญาที่บอกว่าดีเนี่ยเป็นสังขารที่รู้สึกว่าสุขหรือทุกข์ทุกขมันสุขะก็เป็นเรื่องของเวทนาเพราะนั้นการรู้ที่ว่าแค่รู้เนี่ยมันไม่ได้เรียกว่าเกี่ยวพันกับเจตสิกอ่าแต่ถ้าวิญญาณขันธ์นี่อาศัยเจตสิกเข้าช่วยด้วยเรียกว่ารู้แล้วก็รู้สึกได้ว่าที่รู้เนี่ยที่รู้ทางตาเนี่ยมันรู้สึกอย่างไรสบายไหมบางบางทีก็เห็นทางตาแต่มันไม่รู้สึกสบายเพราะมันขัดตากัดกัดตาบางทีก็
ไม่พอใจกับสิ่งที่เห็นนั้นเกิดอย่างไรถ้าไม่ถ้าเรียกว่ามันสิ่งที่รู้เนี่ยสิ่งที่รู้หรือรับรู้หรือการเห็นเนี่ยมันเรียกว่ารับไม่ได้หรือว่าทำใจยอมรับไม่ได้เมื่อเห็นเขาเขาทำคือเราทำไม่ได้เขาทำได้สมมตินะก็จะเกิดความเป็นอะไรเกิดที่ตาขึ้นมาก็ตามันไม่เย็นนะตาร้อนเลยภาษาของเราเรียกว่าอะไรอิจฉาตาร้อนเพราะนั้นทำไมเป็นเช่นนั้นเพราะว่ามันไม่แค่รู้ ถ้าแค่รู้เนี่ยมันตามันไม่ร้อนนะตามันจะเรียกว่าเป็นยังไงก็เฉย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 ๆตรงเนี้ยคือเป็นสภาพที่เย็นเย็นก็คือสงบนิ่งสงัดอ่าเพราะนั้นเห็นต่างตาถ้าไม่มีการปรุงแต่งก็เงียบสงบสงัดก็คือจบที่ตาก็คือเรียกว่าไปสู่วิมุตติได้เลยเห็นต่างตาก็ไปสู่วิมุตติได้ได้ยินทางหูก็ไปสู่วิมุตติได้ รับรู้ทางไหนก็ไปสู่วิมุตติได้คือทั้งหมดเนี่ยเป็นตัวเชื่อมโยงในการเป็นไปเพื่อไปสู่วิมุตติเพราะนั้นไม่ใช่ว่าเราไม่ยินดียินร้ายเนี่ยเพราะว่าไม่ต้องเห็นทางตาเพราะนั้นทำตาให้บอดนะเพราะนั้นคนตาบอดก็ไปสู่วิมุตติหมดเพราะว่ามันไม่ได้เห็นทางตาแล้วหรือไม่ใช่เช่นนั้นตาก็ปกตินี่แหละหูก็ปกตินี่แหละ จมูกก็ปกติไม่ได้พิกลพิการลิ้นก็ปกติไม่ไม่ใช่ว่าลิ้นไม่รู้รสแล้วมันวางเฉยลิ้นไม่รู้รสแล้วเนี่ยทานอาหารก็ไม่รู้รสมันไม่ใช่รู้รสตามปกติเป็นต้นก็คือรู้ตามปกติแต่ว่ามันไม่ได้ติดใจไม่ได้ปรุงต่อไม่ได้ปรุงต่อว่าสิ่งที่ทานเนี่ยมันดีเราต้องหาทานอีกเออ ก็คือทานเสร็จก็จบตรงนั้นแหละตรงที่รับรู้ว่าอร่อยก็รู้แต่ว่ามันก็ไม่ได้ยึดก็คือกระทบแล้วก็รู้เสร็จหายไปก็รู้แค่นั้นคือไม่ได้ปรุงต่อเรียกว่าไม่ได้ปรุงต่อเหมือนเด็กก็คงจะเหมือนกันแหละเขาป้อนกล้วยให้ก็ทานเออป้อนข้าวให้ก็ทานตอนเด็กๆที่จำได้ ก็จำได้ก็ตอนไหนอะตอนที่มีน้องแล้วตอนที่มีน้องแล้วเนี่ยไปเห็นแม่บดกล้วยให้น้องตอนเป็นเด็กเราก็คงเป็นแบบเนี้ยคือเพื่อให้อิ่มพออิ่มแล้วก็แล้วกันไม่ได้ถามว่าแม่อร่อยเหลือเกินนะวันต่อไปให้หนูได้ทานอีกนะเขาไม่ได้มีแค่ว่าหิวมีอะไรใส่ปาก พอใส่ปากแล้วก็รู้นั่นแหละว่าเป็นรสอย่างไรเขาก็รู้นั่นแหละแต่ว่าไม่ได้มีอะไรต่อเพราะนั้นถ้าว่าแค่รู้เนี่ยคืออะไรก็คือย้อนกลับไปตอนเป็นเด็กก็แล้วกันรู้แค่นั้นแหละรู้ทางตาก็รู้ได้ยินทางหูก็รู้แต่ว่าไม่ได้ปรุงต่อไม่ได้ปรุงต่อไม่ได้มีตัณหาเพิ่มก็คือจบที่รู้นั้น เพราะฉะนั้นการแบกรู้ที่ว่าเนี่ยแบกรู้ก็คือเราไปยึดรู้ไว้เนี่ยก็ไม่ได้ก็เป็นภาระเพราะฉะนั้นรู้แล้วก็แล้วกันที่บอกว่าเป็นผู้ไม่ยึดรู้ก็จะไม่เป็นภาระเพราะฉะนั้นรู้เนี่ยก็ไม่ได้พยายามรู้เพราะว่าถ้าไม่พยายามรู้เนี่ยเดี๋ยวมันหลงนะครับเรารู้แล้วตอนนี้แต่ว่าข้างหน้าเรามันต้องรู้อีกมากน้อยแค่ไหน ก็ไม่ได้มีความสงสัยไม่ได้มีติดใจว่าข้างหน้าจะเป็นอย่างไรก็คือรู้อยู่แค่ปัจจุบัน
โดยมากก็ไม่ไม่เอาปัจจุบันซึ่งถ้าว่าไปแล้วเนี่ยทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดคือมันสมบูรณ์พร้อมอยู่ที่ปัจจุบันแต่ทำไมเขาไม่เอาเพราะอะไรเพราะเขาไหลไปไหลไปกับสังขารคือความคิดหลงไปกับความคิดไม่รู้ประจักษ์ชัดกับความเป็นจริงณปัจจุบันซึ่งพร้อมมูลอยู่แล้วซึ่งรู้ที่ว่าเนี่ยก็ไม่ได้ยึดรู้เพราะนั้นการไม่ยึดรู้เนี่ยก็คือเป็นความสมบูรณ์แม้แต่รู้ก็ไม่ได้ยึดแล้วจะเอาอะไรอีกอ่าเพราะนั้นเป็นคำอธิบายที่สั้นนะแค่รู้เนี่ยแม้แต่รู้ก็ไม่ได้ยึดแล้วจะรู้อะไรต่อก็ไม่ได้คาดหวังมุ่งหมายหรือกังวลว่าต้องรู้อย่างนี้อีกนานเท่าไหร่ก็ไม่ได้คิดรู้แล้วก็แล้วกันถ้าถ้าความพรั่งพร้อมสมบูรณ์ก็คือแค่รู้แค่นั้นแหละบางทีโผล่ขึ้นมาได้อ๋อมันแค่นี้เองแล้วมันไม่มีอะไรสงสัยข้องใจอีกแล้วจะรักษารู้หรือพยายามรู้หรืออะไรมันก็ไม่ได้เป็นเหมือนก่อนเมื่อก่อนนะอาจจะพยายามรู้อยู่หรือพยายามทำอะไรอยู่แต่นี้ไม่ต้องคือไม่ได้เอาอะไรไม่ได้มุ่งหวังอะไรถามว่าปฏิบัติเอาสมาธิไหมเพื่อให้ได้ฌานทำให้เกิดวสีแล้วมันจะไปสู่ความหลุดพ้นมันไม่ได้มีความรู้สึกเพราะว่าความเป็นจริงมันจบตรงหน้านะไม่ต้องทำอะไรให้ยุ่งยากเลยแค่เนี้ยมันมีการรับรู้เนี่ยมันไม่ได้แยกด้วยว่าสิ่งที่รู้เนี่ยเป็นรูปหรือเป็นนามคือมันมันอยู่เหนือทุกสิ่งเลยคือรู้แล้วเนี่ยจบในการรู้เลยอันเดียวกันอันเดียวกันอันเดียวกันก็คือแค่นี้คือมันไม่ได้คิดว่าอ๋อไอ้นี้เป็นรูปและสิ่งที่รู้เนี่ยเป็นนามไม่ต้องแยก เป็นอันเดียวกันเป็นหนึ่งเดียวกันเมื่อไม่แยกความเป็นอะไรก็ไม่มีก็คือเป็นสภาพที่หลุดพ้นอยู่ขณะที่รู้ก็คือหลุดพ้นรู้แล้วก็หลุดพ้นทีนี้กระบวนการเนี้ยถ้าแยกก็มีการรู้มีการละมีการแจ้งมีการเจริญก็คือสี่เรื่องก็คือรู้อะไรรู้ทุกข์ละอะไรสมุทัยแจ้งอะไรนิโรธเจริญอะไรเจริญมรรคในขณะที่ที่ปรากฏการณ์ครั้งหนึ่งเนี่ยเป็นความพรั่งพร้อมของอริยสัจสี่ซึ่งเมื่อเห็นตามกันจริงเช่นนี้ก็เรียกว่ารู้แจ้งแทงตลอดในอริยสัจสี่รู้แจ้งแทงตลอดในอริยสัจสี่แล้วอาตมาก็พยายามอธิบายว่าขณะตรงหน้าเนี่ยอริยสัจสี่ครบถ้วนอะไรที่ปรากฏขึ้นมาเนี่ยมันไม่มีและมีขึ้นเช่นว่าเสียงไม่มีก็มีขึ้นหรือการเห็นไม่ได้มีอยู่ก่อนแล้วก็มีขึ้นสภาพที่มีขึ้นเนี่ยเรียกว่าทุกอย่างเลยมันไม่มีแล้วก็มีขึ้นเนี่ยเรียกว่าทุกข์นะทุกข์อริยสัจไม่ใช่ เจ็บหัวตัวร้อนเป็นไข้ไม่สบายปวดตรงนั้นเจ็บตรงนี้หรือมันบีบคั้นหัวใจเป็นทุกข์ไปถึงใจไม่ต้องคือเอาแค่ว่ากระพริบตาครั้งหนึ่งเนี่ยก็คือสภาพของทุกข์กลืนน้ำลายครั้งหนึ่งเป็นสภาพของทุกข์เพราะอะไรทำไมถึงเป็นเช่นนี้เพราะว่ามันทนอยู่ไม่ได้ทนอยู่อย่างเดิมไม่ได้ทำไมต้องกระพริบตาเพราะมันทนไม่ได้ทำไมต้องกลืนน้ำลายเพราะทนไม่ได้ทำไมมีเสียงเกิดขึ้นเพราะมันคงที่เป็นอย่างเดิมอยู่ไม่ได้ทำไมต้องเห็นเพราะว่ามันคงที่อย่างเดิมไม่ได้เพราะนั้นทุกอย่างที่เกิดขึ้นมามันทนไม่ได้ทนไม่ได้เรียกว่าทุกข์ก็คือทนอยู่ได้ยากมันคงที่อยู่ไม่ได้คือความคงที่เหมือนก่อนที่จะมีเสียงเนี่ยมันไม่มีเสียงอยู่ก่อนและมันคงที่อย่างนี้ได้ไหมไม่ได้มันเกิดขึ้นเกิดแล้วพอหมดเหตุปัจจัยเขาก็ดับเรียกว่าที่เกิดเพราะว่าคงที่อยู่ไม่ได้
แล้วที่หายไปก็คือคงที่อยู่เช่นนั้นไม่ได้ เพราะนั้นเกิดก็เป็นทุกข์แก่ก็เป็นทุกข์ตายก็คือหายไปหรือจบไปสิ้นไปก็เป็นทุกข์เพราะนั้นเกิดก็เป็นทุกข์แก่ก็เป็นทุกข์ตายก็เป็นทุกข์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสสภาพของทุกข์ก็คือเช่นนี้ก็คือชาติปิทุกขาแม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ชราปิทุกขาแม้ความแก่ก็เป็นทุกข์มรณะปิทุกขังแม้ความตายก็เป็นทุกข์ซึ่งไม่ได้หมายถึงว่าใครไม่ได้หมายถึงว่าคนหรือเราหรือใครแต่เป็นสภาพของปรากฏการณ์ซึ่งปรากฏการณ์ไม่ได้ปรากฏที่อื่นก็คือที่ตาปรากฏที่ตาที่หูที่จมูกที่ลิ้นที่กายที่ใจปรากฏหกทวารนนี้หกทวารนนี้เท่านั้นซึ่งหกทวารนนี้ที่ปรากฏรวมเรียกว่าขันธ์ห้าคือขันธ์ห้าเนี่ยเป็นเช่นนี้เกิดแก่ตายเกิดแก่ตายถ้ารู้ทันตามความเป็นจริงอยู่มันจะก่อให้เกิดตัณหาไม่ได้ที่เกิดตัณหาเพราะว่ามันไม่รู้ความเป็นจริงหรือไม่แค่รู้เพราะนั้นเมื่อไม่แค่รู้ไม่รู้ซื่อๆตรงๆหรือแบบใสบริสุทธิ์มันก็มีสิ่งที่ตามมาก็คือความคิดความอยากตามมาผลสุดท้ายก็เกิดความทุกข์ใหม่อีกความทุกข์ใหม่เนี่ยจริงๆเป็นความทุกข์ที่เรียกว่าเป็นความทุกข์ที่ไม่จำเป็นต้องมีคือพูดว่าความทุกข์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันห้ามไม่ได้ห้ามไม่ได้ที่ไม่ให้เกิดห้ามไม่ได้เมื่อมีหูแล้วก็มีเสียงห้ามไม่ให้มีการรับรู้ไม่ได้นี่คือเป็นธรรมชาติห้ามไม่ให้เกิดไม่ได้ห้ามไม่ให้เป็นทุกข์อย่างนี้ไม่ได้แต่ว่าทุกข์อย่างหลังเนี่ยเป็นทุกข์ที่ว่ามันทุกข์ฟรีๆทั้งที่ไม่ต้องทุกข์ก็ได้ทุกอย่างแรกเนี่ยเรียกว่าทั่วกันคือพระหลานท่านก็เป็นทุกข์อย่างเนี้ยเป็นทุกข์อย่างนี้หมายถึงว่ามีตาท่านก็ไม่ได้ห้ามการเห็นมีหูห้ามการได้ยินก็ไม่มีเพราะนั้นจะเห็นได้ว่าการเป็นไปของทุกข์ในในยกแรกเนี่ยคือตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นรับรสกายถูกต้องสัมผัสใจนึกคิดเนี่ยเป็นความทุกข์โดยธรรมชาติเองเพราะนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นว่ากระบวนการทุกข์ตรงนี้ที่เกิดทำอย่างไรเพื่อไม่ให้เกิดทุกข์ที่เรียกว่าอุปาทานทุกข์แรกเนี่ยไม่มีอุปาทานเป็นทุกข์ธรรมดาทุกข์ธรรมดาทุกข์ธรรมดาของขันธ์เป็นทุกข์ธรรมชาติเป็นทุกข์ธรรมชาติซึ่งโดนกันทั่วเรียกว่าโดนกันทั่วคือเหมือนว่าดอกสอนดอกแรกนี่โดนกันทั่วเลยทั้งปุถุชนจนถึงพระหลานเนี่ยโดนกันทั่วที่เป็นทุกข์ก็คือทางตาหูจมูกลิ้นกายใจที่มีการรับรู้เนี่ยแล้วรับรู้เสร็จก็ดับไปซึ่งมันทนไม่ได้เกิดขึ้นมาก็ทนไม่ได้แก่ก็ทนไม่ได้ตายไปก็ทนไม่ได้เพราะนั้นมันเป็นเรื่องของทุกข์ที่ทนไม่ได้ซึ่งความเป็นจริงเช่นนี้เป็นธรรมชาติแท้ๆเลยธรรมชาติแท้ๆห้ามไม่ได้ใครจะว่าอย่างไรห้ามไม่ให้เกิดไม่ได้คือมันเป็นจริงเช่นนี้เพราะนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงตรัสว่าสัพเพธัมมานัตตาเพราะอะไรเพราะว่าสิ่งที่เป็นสังขารเนี่ยที่เกิดทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยสังขารก็คือขันธ์ห้าเนี่ยมันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์มันเป็นอนัตตาถ้าว่าห้ามไม่ให้สิ่งนี้ไม่ให้เกิดพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ไม่ต้องตรัสว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงสังขารทั้งหลายทั้งปวงเป็นทุกข์ธรรมทั้งหลายทั้งปวงเป็นอนัตตาไม่ต้องตัดเฉพาะว่าเอ่อเอ่อวิสังขาราอนัตตาไปเลยคือตัดอย่างเดียวว่าผลสุดท้ายตัดอย่างเดียวว่า
สังวิสังขาราอนัตตาแต่นี้ทรงตัดรวบเพราะว่ามันมีทั้งสองอย่างทั้งสังขารก็มีวิสังขารก็มีสังขารก็คือสิ่งที่เกิดดับเนี่ยเกิดดับเขาเป็นสังขารแต่สภาพที่ไม่เกิดไม่ดับเป็นสภาพตามที่คงที่เนี่ยก็มีอยู่ด้วยเพราะนั้นมีอยู่ด้วยทั้งสังขารและวิสังขารเป็นไปด้วยกัน เรียกว่าที่ใดมีสังขารที่นั่นก็มีวิสังขารที่ใดมีสังขารก็เป็นเหตุหรือว่าเป็นสิ่งให้สังขารเกิดเพราะนั้นจึงเรียกว่าปฏิเสธกันไม่ได้เพราะว่ามีความว่างปรากฏการณ์ก็เลยเกิดขึ้นเกิดแล้วอยู่ได้ไหมอยู่ไม่ได้เพราะนั้นจึงมีสองเรื่องอยู่อย่างเนี้ยถ้าเราเรียนรู้ความจริงเรียกว่าจะประจักษ์แจ้งกับสังขารรู้แจ้งในสังขารทั้งปวงรู้แจ้งในสังขารทั้งปวงโดยไม่ต้องไปเรียนรู้ที่อื่นก็คือเรียนรู้ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยเพราะสังขารเกิดที่นี่และดับไปที่นี่เพราะนั้นก่อนที่จะเกิดไม่มีอยู่ก่อนทางตาไม่มีอะไรอยู่ก่อนแล้วก็เกิดขึ้นเพราะนั้นตาถ้าพูดถึงที่เกิดทางตาก็วิมุตติเพราะอะไรเพราะว่าก่อนที่จะเกิดเขาก็วิมุตติขณะเกิดถ้าไม่มีการยึดว่าเป็นเราเป็นของเราแค่รู้เฉยๆเนี่ยก็วิมุตติแล้วสิ่งนั้นดับไปก็กลับไปสู่วิสังขารหรือวิมุตติอีกเพราะนั้นผลสุดท้ายก็จะเห็นได้ว่าวิมุตติทางตาวิมุตติทางหูวิมุตติทางจมูกวิมุตติทางลิ้นวิมุตติทางกายวิมุตติทางใจวิมุตติได้ทั้งหมดเลยแต่ทั้งหมดที่ประจักษ์ชัดในความเป็นวิมุตติเนี่ยต้องอาศัยใจที่ไม่เป็นสังขารเรียกว่าใจแท้ๆรู้ความจริงนี้จึงเรียกว่าต้องมีความพร้อมมูลแห่งเจโตวิมุตติและปัญญาวิมุตติ ถึงแม้ว่าเด็กเขารู้ซื่อๆใสๆตรงๆแต่ว่าเขาไม่มีตรงนี้ไม่มีเจโตวิมุตติและปัญญาวิมุตติเขารักษาสภาพอย่างนั้นไม่ได้สภาพที่แค่รู้เฉยๆรู้ซื่อๆเนี่ยเขารักษาไม่ได้ต่อมาก็เมื่อกระทบอารมณ์มากขึ้นแล้วก็มีความจมีความจำคือสัญญามีการคิดอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยมันก็เริ่มเป็นเรื่องขึ้นมาแต่ว่าเริ่มแรกเดิมทีอ่ะเด็กเด็กเขาก็รู้ว่ามันทุกข์เขายังร้องคลอดคลอดจากท้องแม่เนี่ยทำไมเขาร้องเพราะเขาสัมผัสกับความทุกข์เขารู้ความทุกข์แต่เขาบอกไม่ได้เขาก็เลยร้อง เพราะนั้นเป็นธรรมชาติที่ร้องเนี่ยคือเป็นธรรมชาติแสดงออกถึงความทุกข์แต่ว่ามีตัวตนไหมตอนนั้นมีตัวตนที่ที่บอกว่าเราทุกข์เหลือเกินเราทุกข์เหลือเกินนะไม่มีแค่ธรรมชาติที่ทุกข์กับธรรมชาติที่รู้ว่าทุกข์แล้วแสดงอย่างอื่นไม่ได้ก็แสดงออกทางกายก็คือร้องซะเลยอย่างเนี้ยเพราะนั้นนั่นคือธรรมชาติ แต่ว่าเขารักษาความเป็นอย่างนี้ไม่ได้ต่อมาเริ่มแปดเปื้อนเริ่มคลุกเคล้ากับอารมณ์เริ่มรู้จักโลกมากขึ้นแล้วก็ทุกข์ก็ตามมาเรียกว่ายิ่งอยู่ยิ่งยึดอันนั้นก็ของฉันในนี้ก็ของฉันตอนแรกไม่ได้มีนะไม่ได้มีเพราะนั้นถ้าถ้าเรียกว่ากลับคืนสู่สภาพเดิมเนี่ยก็คือให้นึกว่าแรกเริ่มเดิมทีมันก็รู้อย่างเนี้ยเพราะนั้นถอยกลับไปสู่สภาพเดิมของธรรมชาติเราเรียนรู้ได้จากตรงหน้าตรงหน้าที่ถ้ารู้แล้วเนี่ยไม่หยุดแค่รู้เนี่ยมันไปต่อเนี่ยเรียกว่าไม่ใช่แค่รู้แต่ถ้ารู้แล้วก็หยุดตรงหน้าไม่ได้มีอะไรต่อเนี่ยเรียกว่าแค่รู้หรือรู้ซื่อๆรู้ไม่ได้เอาเรื่องรู้ไม่ได้หาเรื่องก็คือแค่รู้นะรู้เอาเรื่องรู้หาเรื่องเนี่ยนำมาทั้งทุกข์ทั้งสิ้น
เพราะนั้นให้เรารู้ว่าตรงหน้าเนี่ยที่เห็นทางตาได้ยินทางหูได้กลิ่นทางจมูกรู้รสทางลิ้นรู้กายสัมผัสใจนึกคิดเนี่ยสามารถไปสู่วิมุตติได้ถ้าวางวางถูกต้องตามธรรมชาติเนี่ยคือจะวางอย่างไรก็ไม่ต้องจัดแจงอะไรก็คือรู้ไปเลยรู้ตรงๆเลยสัมผัสกับไฟร้อนก็รู้ว่าร้อนไปเลยแต่ว่าไม่ต้องว่ามีเราร้อนคือรู้ไปเลยว่าร้อนได้ยินเสียงก็รู้ไปเลยว่าได้ยินเสียงแต่ไม่ต้องออกออกไปรับว่าเราได้ยินหรือเราเห็นหรือเราสัมผัสสิ่งนั้นคือเรียกว่ารู้โดยไม่มีเรานั่นแหละเรียกว่าแค่รู้แล้วจะเป็นอย่างไรต่อข้างหน้ามันก็ไม่ได้คิดเพราะว่าถ้าคิดเมื่อไหร่มันไม่ใช่แค่รู้แล้วนะมันไหลไปต้องรู้อย่างนี้อีกมากน้อยแค่ไหนอาจารย์อ้าวก็มันคิดอยู่ทันไหมเล่าก็ก็ถ้าแค่รู้เนี่ยตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าสักแต่ว่าเนี่ยหรือภาษาปัจจุบันใช้กันก็คือแค่รู้เนี่ยมันมันไม่มีอะไรเลยรู้แล้วก็แล้วกันแค่นั้นแหละแล้วถ้ามันประจักษ์แจ้งความเป็นจริงเช่นนี้อะแล้วมันจะมีอะไรต่อมันจะมีอะไรที่จะเอาอะไรมันไม่มีเพราะว่าเห็นแล้วว่ามันไม่มีเราเลยมันเป็นแค่ธรรมชาติล้วนๆที่เป็นไปอยู่เนี่ยถ้าไม่ยึดไม่ให้ชื่อเนี่ยเขาก็เป็นความว่างว่างทั้งที่มีอยู่เนี่ยไม่ใช่ว่างไม่มีอะไรนะว่างทั้งที่มีอยู่เนี่ยแต่ว่างจากอะไรจากความเป็นตัวตนว่างจากความหมายแห่งความเป็นตัวตนดังนั้นถ้าเราประสงค์สู่ความหลุดพ้นก็วางจิตให้ถูกต้องหรือถ้าว่ารู้อยู่ข้างในหรือตื่นรู้อยู่ข้างในนี่ก็ได้ตื่นรู้อยู่ข้างในโดยโดยไม่ไหลออกข้างนอกตื่นรู้อยู่ข้างในก็คือแค่นั้นแหละอะไรที่รู้สึกก็ไม่ได้เข้าไปยึดเข้าไปอะไรสักเรื่องหนึ่งดังนั้นน่ะมันมันมันไม่ได้ทุกข์อยู่ถ้าว่าโดยความเป็นจริงมันไม่ได้ทุกข์เพราะมันไม่มีใครมันเป็นแค่ธรรมชาติเช่นนี้ถ้าเห็นตามความเป็นเช่นนี้มันจะมีใครทุกข์เล่าที่ทุกข์เพราะว่ามันหลงว่ามีเราจริงหลงว่าต้องจะต้องทำอะไรหลงว่าจะได้อะไรมันหลงไปหมดหลงไปปฏิบัติแล้วเข้าใจว่านั่นคือวิธีตอนนี้ฉันยังไม่รู้นะแต่ถ้าฉันทำเยอะๆมากขึ้นเจริญสติมากขึ้นเดี๋ยวจะสติสมบูรณ์และฉันจะหลุดพ้นถามว่าถ้าไม่คิดขึ้นมาเนี่ยมันมีอะไรจริงไหมมันมีเราที่จะปฏิบัติมีเราที่จะหลุดพ้นมีจริงไหมมันไม่มีมันมีแค่ว่ารู้เสร็จก็จบมันจบตรงหน้าเลยอย่าไปหาที่อื่นเลยอดีตพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสชัดเจนแล้วว่าไม่ต้องไปอะไรสิ่งที่ล่วงไปแล้วและสิ่งที่เป็นอนาคตก็ไม่ต้องคนึงหาคาดหวังมุ่งหมายรู้ความจริงที่อยู่ตรงหน้าก็แล้วกันแค่นั้นเองเพราะนั้นนั่นแหละจะเรียกว่าเป็นหลักที่ใช้ได้ก็คือรู้อยู่กับปัจจุบันที่เป็นจริงโดยไม่ได้ยึดจะใครรู้หรืออะไรรู้ก็ไม่ต้องไปสงสัยก็แค่รู้เนี่ยพอแล้วแค่รู้เนี่ยพอแล้วมันสมบูรณ์แล้วแต่ว่าเอ๊ะใครรู้อยู่ลองเข้าไปหาดูสิก็จะหาเจอว่าไม่มีอะไรเพราะนั่นก็ได้ก็คือมามารู้ความจริงว่าผู้รู้ก็หรือธาตุรู้อยู่เนี่ยที่ที่รู้อยู่เนี่ยมันก็ไม่ได้มีใครหรือ
ไม่ได้เป็นใครหรือเป็นอะไรหรือบัญญัติอะไรไม่ได้เพราะนั้นการรู้และก็ไม่แบกรู้หรือไม่แบกรู้นั่นก็คือวางภาระไม่เป็นภาระเลยก็คือรู้แล้วก็แล้วกันถามว่าต้องพยายามรู้ไหมก็ไม่ต้องรักษารู้ไหมก็ไม่ต้องเจตนารู้ไหมก็ไม่ต้องก็ขณะปัจจุบันเนี่ยถ้ารู้ตรงๆรู้ซื่อๆถามทุกคนก็ก็เหมือนกันก็คือไม่ได้ทุกข์ไม่ได้ทุกข์เพราะอะไรเพราะมันไม่มีเรา มันไม่มีเราจริง ถ้ารู้เต็มหัวใจเนี่ยรู้เต็มหัวใจมันจะมีช่องให้ให้ไปรู้สึกว่าเป็นเราไม่ได้ขณะรู้แค่เนี้ยอืมมันก็เป็นอันเดียวกันเลย เป็นอันเดียวกับสภาพธรรมนั้น มันไม่ได้แยกว่าใครรู้ หรือที่รู้เนี่ยเป็นอะไร มันไม่ได้มันไม่ได้มี มันจบตรงหน้าเลย เพราะนั้นการจบตรงหน้า แล้วมีอะไรเหลือไหม ไม่มีอะไรเหลือเลย คือถ้าเป็นการดับก็ดับโดยไม่มีส่วนเหลือ ไม่มีคาราคาซังเพราะว่าการรู้เช่นนี้โมหะเกิดไม่ได้ เพราะนั้นการดับไม่ใช่ดับด้วยโมหะแต่เป็นการดับด้วยรู้ เพราะนั้นการดับที่รู้มันไม่มีโมหะข้างกลางเพราะนั้นโมหะข้างกลางก็คือจะตกตะกอนนอนก้นแล้วเกิดเป็นอาสวะตกตะกอนนอนก้นก็เป็นอนุสัยก็คือถ้าไม่รู้ความจริงมันก็ดับเหมือนกันแต่ดับแล้วเป็นอย่างไรก็เป็นอวิชชาเรียกว่าอวิชชานุสัยมีอวิชชาที่นอนเนื่องเพราะว่าดับโดยไม่รู้ คือเห็นทางตาเนี่ยแต่ก็ไม่รู้ก็มันก็ดับด้วยความไม่รู้ยิ่งถ้าการเห็นทางตาเกิดขึ้นเนี่ยและมีความไม่พอใจการดับไปก็เป็นปฏิฆานุสัยก็คือปฏิฆะก็คือความขัดเคืองแล้วก็อนุสัยนอนเนื่องนะเพราะว่ามันดับแล้วมันไม่ใช่หายไปไหนนะดับแล้วก็ตกตะกอนนอนก้น แต่ถ้ารู้เนี่ยมันดับก็สลายไปไม่หาหาหาไม่ได้หาไม่เจอแล้วดับแล้วก็ก็หาไม่เจอแม้แต่ว่าแม้แต่ว่าคือถ้าบุคคลนั้นตายตอนนั้นนะตายตอนนั้นไม่ได้รู้อะไรเยอะนะรู้แค่รู้เนี่ยตรงหน้าเนี่ยถ้าตายตอนนั้นถามว่าจะไปเกิดใหม่ไหม มันก็ไม่มีที่เกิดเพราะว่ามันไม่มีอะไรเกาะมันมันดับสลายแม้แต่ว่าพญามัจจุราชต้องการเอาอ่าสมมติเอาดวงวิญญาณไปลงโทษก็หาไม่เจอแล้วว่าดับแล้วสลายเลยเนี่ยสลายเลยไม่ได้มีอะไรเหลือไม่ได้มีจิตหรือความชอบความชังความหลงอะไรไม่มีเหลือเพราะนั้นไม่มีเหลือเป็นเชื้อให้ เป็นอะไรได้อีกในการข้างหน้าเรียกว่าไม่มีอนุสัยก็ไม่มีอาสวะที่ก่อให้เกิดกระบวนการใหม่ก่อให้เกิดอวิชชาทำงานได้อีกเพราะนั้นตรงนี้แค่รู้เนี่ยแค่รู้ตรงหน้าแต่ว่าไม่ได้ยึดก็คือรู้แต่ว่าไม่ได้แบกรู้โดยไม่ยึดรู้ไม่ได้ยึดรู้ก็จะเป็นผู้หลุดพ้นหรือไม่เป็นภาระก็คือตรงหน้าเลยเพราะนั้นอาตมาพูดในในธรรมที่ชื่อว่ารู้แต่ไม่ได้ยึดรู้หรือว่าผู้ไม่ยึดรู้หรือว่าการไม่ยึดรู้ก็เป็นการวางภาระไปไปพร้อมกันเพราะว่ามันไม่มีอะไรที่ต้องแบกไม่มีอะไรที่ต้องยึดเห็นเห็นทางตาก็รู้แต่ว่าไม่ได้ยึด
ก็ไม่เหลืออะไรได้ยินทางหูก็ไม่ได้ยึดก็ไม่เหลืออะไรได้กลิ่นทางจมูกรู้รสทางลิ้นรู้กายสัมผัสก็รู้แต่ไม่ได้ยึดอะไรเพราะนั้นจึงเรียกว่าเป็นการไม่สร้างภาระหรือไม่เป็นภาระหรือไม่แบกภาระเป็นการวางภาระไปในในอันเดียวกันนั่นแหละเรียกว่าในอันเดียวกันเลยเพราะนั้นถ้าเราเข้าใจเช่นนี้ก็ไม่ต้องยุ่งยากในการปฏิบัติเลยเพราะว่าความเป็นจริงเช่นนี้มันไม่ได้เป็นที่อื่นนะเป็นอยู่ตั้งแต่รู้สึกตัวตื่นก็จนกระทั่งหลับไปในแต่ละวันน่ะก็คือเป็นไปในชีวิตของเราเลยไม่ใช่ว่าต้องไปเข้าใจตามตอนไปปฏิบัติที่ที่วัดหรือเป็นที่สำนักปฏิบัติคือเข้าใจทำได้ทุกที่เพราะทำความเป็นจริงเช่นนี้ที่เป็นแค่รู้เนี่ยเป็นสักแต่ว่ารู้เนี่ยก็อยู่ตรงหน้าอยู่ในทุกชีวิตอยู่แล้วดังนั้นถ้าไม่อยากให้ยุ่งไม่อยากที่จะเป็นอย่างไรไม่อยากที่จะเกิดอีกผลสุดท้ายไม่อยากเกิดอีกเอาชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายนะก็แค่รู้พอแล้วรู้แค่ไหนก็แค่เนี้ยรู้แค่เนี้ยสักแต่ว่ารู้เนี่ยหรือรู้จบรู้เนี่ยพอแล้วไม่ต้องไปกังวลข้างหน้าถ้ารู้อย่างนี้ได้เขาจัดการของเขาเองธรรมะเนี่ยเขาจัดการเองให้เชื่อมั่นพระธรรมถ้ารู้อยู่ตรงหน้าการข้างหน้าก็ไม่ต้องกังวลเพราะพระธรรมจัดการให้แล้วเสร็จอย่าไปเอาตัวตนเข้าไปพยายามรู้หรือจะทำอะไรให้ยุ่งยากเพราะฉะนั้นรู้ไม่แบกรู้หรือไม่ยึดรู้ก็ไม่เป็นภาระเอวังก็มีด้วยประการฉนี้ญาติธรรมท่านใดนะประสงค์จะถามหรือสนทนาก็ได้ที่พูดนี้ไม่เข้าใจเลยเจ้าค่ะไม่รู้ท่านพูดอะไรก็ถามได้นะหรือแสดงความเห็นได้อาจารย์คนสิงห์มีอะไรเพิ่มเติมไหมฟังแล้วมีอะไรขัดไหมอ๋อไม่มีครับสมบูรณ์ก็แค่รู้อะครับแค่รู้ในสภาวะที่มันเป็นก็เท่านั้นแหละครับก็จบตรงนั้นเลยทุกอย่างมันเป็นนั้นเองคือครับนี่ครับท่านอื่นท่านใดที่จะถามก็ถามได้นะแต่ว่าถามในประเด็นนะอย่าถามออกนอกประเด็นจะได้ไม่เสียเวลาเงียบอีกเนาะถ้าเงียบไม่มีอะไรเพิ่มเติมก็อาจจะปิดห้องเลยก็ได้เนาะไม่มีอะไรถามค่ะพระอาจารย์แต่ว่าก็จะต้องขอถ้ารับไม่มีอะไรสารภาพถามว่าตัวเองเนี่ยฟังพระอาจารย์ไม่เข้าใจจะพูดว่าเข้าใจไม่เข้าใจค่ะก็เนี่ยเพิ่งมาเข้าใจเพิ่งมาเข้าใจเมื่อคืนเนี้ยที่คุยกับพระอาจารย์นะคะที่พระอาจารย์สอนเพราะว่าตั้งแต่พระอาจารย์พูดมาเนี่ยตั้งแต่ต้น3 เดือนที่แล้วเนี่ยก็เหมือนเดิมอะเราก็วนอยู่ในนะอ่างอยู่เนี่ยคือรู้ก็เข้าใจค่ะว่ารู้สักแต่ว่ารู้อะไรสักแต่ว่าอย่างเดียวแต่เรามักจะไม่สักแต่ว่าเราจะมีความคิดต่อมาทันทีจะมาอธิบายจะเอาหลักธรรมเนี่ยมาอธิบายว่านี่เราอยู่ตรงไหนของของปฏิจจสมุปบาทเพราะมันจะต่อไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยไม่เข้าใจคำว่ารู้เฉยๆสักแต่ว่ารู้ซื่อๆรู้อะไรเงี้ยเพราะว่าฟังแล้วมันก็ยังไม่
ลงใจอะค่ะจนกระทั่งเมื่อคืนนี้ที่พระอาจารย์พูดว่ารู้เหมือนเด็กรู้และไม่ต่อรู้ไม่ปรุงต่อเออจริงๆด้วยเพิ่งจะมาเห็นเนี่ยว่าไอ้รู้เฉยๆเนี่ยเป็นอย่างงี้คือรู้ไม่ปรุงต่อไม่ไปคิดต่อเพราะว่าอาจารย์ก็เตือนอยู่เรื่อยว่าเนี่ยโยมกำลัง คิดอยู่นะเพราะว่าโยมก็ไม่เข้าใจอะว่าไอ้รู้ปัจจุบันเนี่ยปัจจุบันมันสั้นนิดเดียวอะและอีกวินาทีถัดไปมันจะรู้อะไรจะทำยังไงอะไรเงี้ยเราจะไปคิดอย่างเงี้ยว่าต้องมีสติตลอดเวลาหรือไงต้องฝึกสติให้มั่นคงต้องไงท่านบอกว่าไม่ใช่ไม่ต้องไปฝึกอะไรทั้งสิ้นมันเป็นสติธรรมชาติไม่ใช่สติที่เราไปฝึก ก็เราก็คิดอย่างเงี้ยว่าเราต้องรู้ตัวทั่วพร้อมรู้ด้วยสติสัมปชัญญะอยู่ตลอดเวลาเราถึงอะไรเข้ามากระทบเราก็จะรู้แล้วมันจะได้ป้องกันไม่ให้มันไปเลยไปเป็นที่ตัณหามันจะจบที่เวทนาแล้วก็ไม่เกิดตัณหาขึ้นมาแต่จริงๆแล้วเนี่ยที่พระอาจารย์สอนก็คือสอนให้จบตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่ผัสสะเลยสักแต่ว่าอย่างเดียว แล้วเราก็ไม่ต้องคิดต่อแล้วมันก็จบตรงนั้นไม่ไปปรุงต่อก็แค่นั้นเองพอพอทำอย่างนั้นนะคะมันก็รู้สึกโล่งค่ะมันโล่งว่างแต่จริงๆแล้วก็ยังไม่รู้อะว่าไอ้วิสังขารมันเป็นยังไงแต่พระอาจารย์ก็บอกไม่ต้องไปหามันว่าแค่รู้ว่ารู้แล้วจบรู้แล้วจบเนี่ยแล้วมันจะเห็นมันเองอะไรเงี้ยก็เนี่ยค่ะก็มีความรู้สึกว่าเข้าใจแล้ว เพราะว่าไม่งั้นมันก็วนอยู่ในเนี้ยค่ะว่ารู้ยังไงรู้ซื่อๆรู้ไม่ก็คือรู้ไม่คิดรู้ไม่ปรุงขอบพระคุณมากค่ะพระอาจารย์ สาธุชัดเจนเลยวันนี้ชัดเจน นั่นแหละก็แค่นั้นแหละ สาธุนะครับสาธุคุณหมอด้วยโอ้ไม่น่ารีบเข้าใจเลยเนาะไม่มีใครถามอีกแต่ถ้าแค่รู้ตรงนี้ครับคือผมเสริมนิดนึงครับอาจารย์ว่าแค่รู้เนี่ยถ้าเรามาอยู่แค่รู้แล้วเนี่ยสิ่งที่ไม่สมบูรณ์เขาจะเติมเต็มเขาเองอะครับปัญญาเขาจะเติมเต็มเขาเองสุดท้ายแค่รู้ที่สมบูรณ์คือสมบูรณ์ในที่มันแค่รู้ที่เห็นความเป็นจริงว่ามันเป็นเช่นนั้นแค่นั้นเองมันจะเกิดสภาวะอะไรแค่ไหนแบบไหนก็มันเป็นเช่นนั้นนะครับจะยอมรับตรงนี้ว่ามันเป็นเช่นนั้นเองรู้สภาวะอันไหนแบบไหนซับซ้อนแบบไหนมันก็คือเป็นสภาวะนั้นที่มันเป็นเช่นนั้นเองมันก็ไม่มีอะไรก็มันก็แค่นั้นเองเช่นนั้นเองสาธุครับค่ะขอบคุณมากค่ะก็สาธุ ก็รู้สึกโล่งขึ้นเยอะอะค่ะ ก็โล่งนั่นแหละเพราะว่ามันไม่ได้ตั้งความหวังไว้ข้างหน้า รู้แล้วก็แล้วกัน มันสบายเคยกลุ่มหนึ่งที่จะมาตั้งธรรมะลื่นลมก็ก็จริงๆมันลื่นลมควรที่จะลื่นลมนะเพราะว่ามันไม่มีอะไรที่ต้องเป็นภาระเลยคือหลังจากที่เข้าใจธรรมชาติเนี้ยมันมันมันเบามันสบาย มันลื่นลมได้ก่อนหน้านั้นไม่รู้มันเบรกภาระไว้ มันจะเอามันจะอะไรอยู่เรื่อยผู้ที่พยายามฝึกไม่รู้ฝึกอะไรนะไม่มีสมาธิพยายามฝึกสมาธิพยายามทำและถามว่าสิ่งนั้นน่ะมันใช่ไหมที่จะเป็นที่พึ่งมันไม่ใช่เพราะอะไรคือพูดหลายครั้งว่าสิ่งที่ทำขึ้นได้ก็คือปรุงขึ้นมาได้เนี่ยแล้วตัวเขาเองอ่ะถูกปรุงแล้วเขาไม่คงที่แล้วจะเป็นที่พึ่งให้กับใครได้คือได้ฌานถึงไหนก็ช่างนะมันไม่ได้เป็นที่พึ่งมันเป็นที่หลบชั่วคราวไม่ใช่เป็นที่พึ่งตลอดเพราะนั้นที่พึ่งที่แท้ก็คือไม่ต้องทำก็แค่รู้เนี่ยสมบูรณ์ที่อย่างอาจารย์คนถึงว่าเนี่ยคือเขาจัดการให้เองธรรมะเนี่ยคือแค่รู้เนี่ยพอรู้ถ้าสมมติไม่สมบูรณ์เขาจัดการให้เองแต่อย่าไปคิดอะไรต่อมันจะเสียเลยเสียเรียกว่าเสียการรู้ตรงนั้นไปแทนที่ว่ามันจะสมบูรณ์มันกลับกระท้อนกระแท่นทันทีก็เหมือนกับเราสมมติปลูกต้นไม้
เราก็แค่ดูแลตามตามตามธรรมดาตามธรรมชาติเนี่ย ดูแลเดี๋ยวเขาเติบใหญ่เขาเติบใหญ่เขาให้ดอกให้ผลเองคือเราไม่ต้องกังวลว่ามันจะเกิดอะไรต่อ มันจะให้ผลเมื่อไหร่มันจะได้ผลจริงหรือไม่ต้องไปสงสัยปลูกแล้วคือที่ปลูกเนี่ยมั่นใจแล้วว่าต้นไม้นี้ออกดอกออกผลแน่นอน หรือให้ผลที่ที่คุ้มค่าแน่นอน เพราะนั้นพอปลูกแล้วก็ดูแลให้ถูกต้องแค่นั้นเองส่วนการเกิดผล หรือจะเป็นอย่างไรเนี่ยเป็นเรื่องของเขาเอง แต่หน้าที่ก็คือดูแลหรือจะเรียกว่าถ้ากลับมาที่พูดถึงแค่รู้ ก็คือแค่รู้นั่นแหละเขาจะสมบูรณ์ของเขาเอง แค่รู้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 เพราะนั้นไม่ต้องไปคิดต่อว่ามันจะเกิดผลอย่างไร มันจะสมบูรณ์เมื่อไหร่มันจะออกดอกออกผลเมื่อไหร่มันให้ผลเมื่อไหร่ไม่ต้องคือแค่แค่ทำหน้าที่ปล่อยให้ต้นไม้อะเขาก็ทำหน้าที่ผู้ปลูกก็ทำหน้าที่แค่นั้นต่างก็ทำหน้าที่กัน เพราะนั้นแค่รู้เนี่ยก็คือใครทำหน้าที่ก็สมมุติว่าเรา แต่จริงๆก็ไม่มีเรา ต้นโพธิที่ปลูกขึ้นมาก็คือต้นตรัสรู้เนี่ยต้นรู้แจ้งเนี่ยก็ปลูกขึ้นมาแล้ว การปลูกขึ้นมาแล้วเนี่ยถ้าหากว่าเป็นไม้ที่จะเรียกว่าอย่างไรคือสมมุติอีกนะเป็นไม้ที่ไปขุดมาสมมติไปขุดต้นโพมาไปล้อมแล้วก็เอามาปลูกมันใหญ่เลยนะใหญ่ได้ร่มเงาไม่นานเลยนะอันนี้เรียกว่าวิธีรัดสั้นก็ได้ปลูกจากเม็ดก็ได้มันค่อยเติบใหญ่แต่ว่าแน่นอนว่าต้องดูแลถูกต้องก็ได้ผลก็คือให้ร่มเงาได้พึ่งพาแน่นอนเพราะนั้นถ้าแค่คิดว่ามันจะสมบูรณ์เมื่อไหร่มันจะให้ผลเมื่อไหร่มันก็ไม่ได้ทำหน้าที่เพราะอะไรเพราะมัวแต่ไปคิดมัวแต่ไปคิดลืมลดน้ำลืมให้ปุ๋ยแล้วมันจะเติบโตได้อย่างไรเพราะนั้นต้องถึงพร้อมด้วยการให้น้ำให้ปุ๋ยตามธรรมชาติที่เขาสมควรได้รับเพราะนั้นการเติบใหญ่เป็นเรื่องของต้นไม้แต่การดูแลเป็นเรื่องของชาวสวนนั่นเองตรงนี้ก็อุปมาให้เห็นว่าแค่รู้เนี่ยเมื่อเริ่มต้นปลูกต้นโพธิคือต้นแค่รู้เนี่ยหรือต้นรู้แจ้งขึ้นมาเนี่ยก็คือให้มั่นใจเลยคือถ้าไม่ละเลยนะไม่ปล่อยให้ตายซะก่อนนะรู้รู้ครั้งเดียวแล้วก็หายหน้าไปเลยไม่รู้ไปที่ไหนต้นไม้ก็อาจจะตายทีนี้ ทำอย่างไรก็ปลูกแล้วก็ดูแลก็คือช่วงแรกนะช่วงแรกที่มันไม่แข็งแรงต้นไม้ที่ยังไม่แข็งแรงก็ดูแลหน่อยหนึ่งให้น้ำให้ปุ๋ยพอเขาตั้งหลักได้เนี่ยเขาเดินเครื่องเองเขาเป็นเองแล้วทีนี้การรู้เนี่ยมันเป็นเองนี่เรียกว่าเป็นไปโดยธรรมชาติแต่ว่าถ้าอย่างที่บอกอ่ะก็คือขุดล้อมต้นใหญ่มาเนี่ยปลูกมันก็ได้ต้นไม้สำเร็จในทันทีเลยพอลากเดินเสร็จมันก็แตกใบให้ร่มเงานกกาก็มาอาศัยคนก็ได้ไปพึ่งพาได้รับความชุ่มเย็นเช่นเดียวกันธรรมะเนี้ยที่แค่รู้เนี่ยก็ไม่ต้องทำอะไรอื่นเมื่อปลูกลงแล้วก็
ก็คือดูแลตรงนี้ก็คือไม่ละเลย ก็คือรู้อยู่อย่างนั้นน่ะเออรู้อะไรก็ไม่รู้ก็คือรู้ เห็นทางตาก็รู้ ได้ยินทางหูก็รู้ ได้กลิ่นทางจมูกก็รู้ รู้รสก็รู้ รู้กายสัมผัสก็รู้ รู้นึกคิดก็รู้ เป็นอย่างไรก็แค่รู้ ถ้าได้อย่างนี้ไม่พลาดแน่นอน ไม่พลาดแน่นอน ถ้าปลูกต้นโพธิให้รู้ว่าการตรัสรู้เกิดขึ้นแน่นอน แล้วถ้าตั้งความปรารถนาว่าชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย จะไม่เกิดอีก สมมติว่าตั้งความปรารถนาเช่นนี้นะ ไม่ไม่เป็นอย่างอื่น เพราะว่ามันตั้งชัดเจนแล้วเนี่ย มันจะเป็นอย่างอื่นไม่ได้ เป็นได้อย่างเดียวก็คือหลุดพ้นแน่นอน แต่เวลาใดถ้าไม่มีอะไรต่อ ไม่เป็นอะไร ไม่มีอะไรค้างๆมันก็เกลี้ยงเลย หลุดพ้นโดยเบ็ดเสร็จเด็ดขาด แต่ว่าเวลาที่เหลือเนี่ย ก็เป็นการเรียนรู้กลไกของขันธ์ห้าซึ่งขันธ์ห้าเมื่อก่อนเป็นขันธ์ห้าถูกยึดอยู่เสมอ แต่ขันธ์ห้าที่ไม่ถูกยึด มันก็ต้องเรียนรู้ระบบกลไกของขันธ์ห้าที่ไม่ถูกยึดหรือไม่อุปทาน ก็ต้องเรียนรู้เพื่อที่จะอยู่กับเขาได้คืออันนี้พูดให้เห็นว่าการที่จะหลุดพ้นเนี่ยแวบเดียวเนี่ยหลุดพ้น แต่ว่าเวลาที่เหลือของชีวิตเป็นการเรียนรู้กระบวนการของขันธ์ห้าแต่ส่วนวิมุตติเนี่ยไม่ต้องเรียนรู้อะไร เพราะเขาก็เป็นของเขาอยู่เช่นนั้นนะส่วนขันธ์ห้าเออจะเป็นอยู่อย่างไรเหมือนมีคำถามว่า ผู้หลุดพ้นแล้วเนี่ย เวลาปรุงอาหารเนี่ยต้องใส่เครื่องปรุงไหมเออคือมีคำถามอย่างนี้คำถามเหล่านี้จริงๆมันไม่ใช่ว่าเป็นวิจิกิจฉาคือความสงสัยนะในธรรมนะแต่เป็นความสงสัยธรรมดาซึ่งต่างกับความสงสัยที่เรียกว่าเป็นความสงสัยเพื่อความหลุดพ้นนะบุคคลนั้นไม่สงสัยไม่สงสัยอีก ไม่สงสัยอีกในในธรรมที่เป็นไปเพื่อความหลุดพ้นเพราะว่าได้ประจักษ์แจ้งแล้ว แต่ว่าในส่วนของขันธ์ห้าเนี่ยเป็นอยู่อย่างไรเพื่อให้ถูกเรียกว่าถูกกับธรรมชาติที่เรียกว่าเป็นอีกระบบหนึ่งอะคืออธิบายยากเหมือนกัน แต่จริงๆก็ไม่จำเป็นต้องอธิบายก็ได้นะเพราะว่าเขาจะจัดการของเขาเองเพียงแค่รู้อยู่เนี่ย เพราะนั้นผลสุดท้ายทำอย่างไรก็รู้นั่นแหละก็บอกแล้วว่า เริ่มต้นก็รู้ท่ามกลางก็รู้สุดท้ายแล้วก็รู้ไม่ได้พ้นจากรู้ เพราะนั้นการรู้นี่แหละ ก็เป็นการเรียนรู้ในกระบวนการขันธ์ห้าที่เป็นไปอยู่ เพราะนั้นการหลุดพ้นไม่ใช่เป็นเรื่องยาก เพราะว่ามันหลุดพ้นอยู่แล้วถ้าว่าไปแล้วนะหลุดพ้นอยู่แล้ว แต่ไม่เห็น ต้องเห็นต้องประจักษ์แจ้งพอประจักษ์แจ้งแล้ว ส่วนที่เหลือเป็นการเรียนรู้กระบวนการขันธ์ห้าว่าเป็นอยู่อย่างไรถึงจะไม่ทำให้ให้เดือดร้อนใครผู้อื่นนะเดือดร้อนผู้อื่นตนเองไม่ได้เดือดร้อนแล้วเพราะอะไรไม่ได้ยึดแต่คนที่เดือดร้อนก็คือคนเกี่ยวพันด้วยคนเกี่ยวพันด้วย ดังนั้นจึงมีเรื่องว่าถ้าผู้นั้นหลุดพ้นแล้วต้องบวชถ้าไม่บวชแล้ว จะมีเหตุเพศภัยให้ให้เป็นไปประมาณนั้นก็คือให้รู้ว่า นี่ก็คือเป็นข้
ก็เป็นเหตุหนึ่งที่ว่าทำไมต้องบวชเพราะว่าถ้าบวชเนี่ยปลอดภัยสำหรับหลายๆท่านเพราะว่าเขาก็ไม่รู้นะว่าบุคคลนี้ถึงไหนก็เหมือนเด็กอ่ะเหมือนเด็กเขาไม่ได้มีมายาอะไรนะเขารู้สึกอย่างไรเขาก็แสดงออกอย่างนั้นนะบุคคลที่มีธรรมตรงนี้ก็เหมือนกันท่านก็แสดงตรงแสดงซื่อๆไม่ได้มีมายาไม่มีแอคไม่มีแอคไม่มีแอคชั่นไม่มีแสดงตรงเป็นไปโดยธรรมชาติจะเรียกว่าทั้งต่อหน้าและรับหลังก็เหมือนกันคือสิ่งใดที่บอกว่าถูกต้องสิ่งใดที่บอกว่าไม่ถูกต้องสิ่งใดที่บอกว่าผิดสิ่งใดที่บอกว่าถูกเขาก็แสดงไปตามความเป็นจริงเช่นนั้นแหละเพราะนั้นใครจะถูกใจหรือไม่ถูกใจเขาก็ไม่ได้ไปสนเพราะเขาไม่ได้มีมายาเขาเขาแสดงความเป็นจริงของธรรมชาติที่ตรงเพราะนั้นผู้ที่ไม่ค่อยมีมายาเนี่ยบุคคลนี้จะเข้าใจตามได้ไวกว่าผู้มีเรียกว่ามายาหรือมีอะไรมากมายต้องต้องเรียกว่าต้องชำระกันเยอะเลยนะแต่ผู้ที่ไม่มีมายาเนี่ยตรงไปตรงมาเนี่ยจะไวกว่าถ้าพูดถึงการเข้าถึงธรรมคืออันนี้สมมุตินะมันไม่ใช่ว่าตายตัวแต่ผลสุดท้ายแล้วง่ายที่สุดก็คือแค่รู้เคยเป็นผู้มีมายามาก็แค่รู้เดี๋ยวมันชำระสะสางกันเองคือให้เชื่อมั่นว่าแค่รู้เนี่ยพระธรรมที่สักแต่ว่ารู้แค่รู้เนี่ยเขาสะสางให้เองแต่แต่ถ้าไม่มีอะไรที่มากมายแล้วเนี่ยแค่รู้เนี่ยก็จบได้ตรงหน้าได้เลยก็เหมือนท่านพายะสักแต่ว่ารู้ก็จบเมื่อธรรมเทศนาจบก็ภารกิจก็จบตรงหน้าเลยเพราะนั้นจะช้าหรือหรือไวก็อยู่ที่ผู้นั้นเองไม่ใช่อยู่ที่อื่นอยู่ที่ผู้นั้นเองถ้ามาพูดยาวอีกก็ตัวครับอาจารย์ขอเสริมนิดนึงได้เลยเนาะอ่าถ้าเรามาเข้าใจว่าแค่รู้แล้วว่าเป็นแบบไหนเนี่ยเหมือนคุณหมอเข้าใจแล้วมาเป็นแค่รู้เห็นตามความเป็นจริงเนี่ยมันจะเจริญมรรคแล้วตรงเนี้ยมันจะเป็นเจริญมรรคแล้วจะเบิญมรรคอย่างเดียวคือเป็นวิชาและการต่อไปเนี่ยเขาจะเรียนรู้ในเรื่องของสังขารคือไปเติมเต็มปัญญาเติมเต็มปัญญาตามเหตุตามปัจจัยที่ได้สร้างมาจะมาถึงแค่รู้ตรงเนี้ยมันก็เป็นมันก็เป็นกลางแล้วการปฏิบัติที่เป็นกลางแล้วพูดถึงคือแค่รู้เห็นตามความเป็นจริงเนี่ยไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรนะครับคือแค่รู้เห็นตามความเป็นจริงที่มันเป็นเนี่ยเหมือนพระอาจารย์บอกคือมันเติมเต็มของมันเองเข้าใจของเองเพราะมันจะเจริญมรรคแล้วเมื่อก่อนเนี่ยไม่เราไม่มาแค่รู้จริงๆเนี่ยมันจะเริญตัณหาจะเจริญตัณหาอยู่ถ้าเรามาเข้าใจในการแค่รู้เนี่ยเหมือนคุณปาริกเนี่ยเข้าใจว่าแค่รู้แล้วเป็นยังไงแค่รู้นี่มันเจริญมรรคมันไม่ได้เจริญตัณหามาเข้าใจตรงนี้เนี่ยก็ไม่ต้องไปอะไรอีกก็คือมาแค่รู้เห็นตามความเป็นจริงนั้นไปเดี๋ยวสิ่งที่มันไม่เติมเต็มเขาจะเติมเต็มเขาเองเขาจะพัฒนาของเขาเองจนเติมเต็มของเขาเองจนหมดสงสัยในธรรมของพระเจ้าในการหลุดพ้นเขาเรียกว่าเจโตวิมุตติพร้อมปัญญาวิมุตติแต่จริงๆแล้วเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติมันก็คือมาเข้าใจนะว่าก็มีอยู่แค่นี้เองแค่รู้เนี่ยมันมันจบสิ้นทุกกระบวนการแล้วแค่รู้เนี่ยแต่สิ่งที่ยังไม่เติมเต็มเดี๋ยวก็จะเติมเต็มของเขาเองที่เรามีสภาวะแค่รู้อยู่อย่างเงี้ยเดี๋ยวการเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งของเนื้อธรรมทั้งหลายเนี่ยจะเติมเต็มของเขาเองเติมเต็มของเองไปเรื่อยๆเรื่อยๆตามเหตุตามปัจจัยแล้วก็การเติมเต็มตรงนี้การรู้ในเรียนรู้ของสังขารนี่ก็ไม่เท่ากัน
ก็เป็นเหตุปัจจัยที่ว่าสร้างมาประมาณไหนแบบไหนเรียนรู้ในขนาดไหนบางคนสร้างมาเป็นจะมาเป็นครูบาอาจารย์หรือสอนบุคคลอื่นนี่ก็มีการเรียนรู้ที่ว่าแตกฉานมากขึ้นไปทุกแง่ทุกมุมหลายๆอย่างในสภาวะของสังขารในสภาวะของธรรมในฝ่ายสังขารแต่สิ่งที่เข้าใจแล้วนี่คือฝ่ายวิสังขารคือการเข้าใจในสังขารวิสังขารไม่มีตัวตนคือไม่มีตัวตนแล้วก็เหลือแต่แค่รู้เนี่ยตรงนั้นมันจะเป็นอิสระที่เหมือนกันหมดคือไม่มีอะไรไม่มีตัวตนในสังขารหรือวิสังขารคือทุกมีอยู่แต่ไม่มีผู้ทุกนิพพานมีอยู่ไม่มีผู้นิพพานในสภาวะเนี่ยจะเหมือนกันแต่การเรียนรู้ตรงเนี้ยเหมือนดวงปัญญาที่มาเพิ่มเติมในดวงปัญญาจะไม่เท่ากันในสภาวะของแค่รู้ตรงนี้คนเข้าใจตรงนี้มาแค่รู้ตรงนี้แล้วรู้หมดแล้วว่ามันไม่มีอะไรมีแต่แค่รู้มายอมรับตรงนี้เข้าใจแล้วมีแต่แค่รู้เนี่ยตรงนี้ที่เหลือคือการเรียนรู้แล้วคือการเรียนรู้ในสิ่งทั้งหลายในสังขารสภาวะตรงนี้จะไม่เหมือนกันว่าเรียนรู้ได้มากน้อยแค่ไหนตามเหตุปัจจัยหรือพูดถึงว่าเหตุปัจจัยที่บารมีเราได้สร้างมาจะประมาณไหนจะเป็นยังไงในสภาวะที่เหมือนกันก็คือสภาวะที่ไม่มีตัวตนมีตัวตนคือไม่มีอะไรไม่มีตัวตนในสังขารหรือวิสังขารคือไม่มีตัวไม่ตนไม่อิสระแค่นั้นเองก็ไม่ได้สงสัยอะไรแล้วก็เหลือสภาวะแค่รู้แต่ก็จะเติมเต็มของเขาเองดวงปัญญาจะเติมเต็มเขาเองสุดท้ายก็คือแค่รู้ที่สมบูรณ์ที่ว่ามันเป็นแค่นี้เองสภาวะอะไรเกิดแบบไหนละเอียดกันไหนเขาก็รู้อยู่อย่างนั้นเนี่ยก็เท่านั้นแหละสภาวะเปลี่ยนแปลงของสังขารเท่าไหร่เป็นไปอย่างไรเขาก็รู้ก็เท่านั้นแหละไม่ได้ไปแทรกแซงไม่ได้ไปอะไรเลยก็เป็นอยู่เช่นนั้นมันจะสมบูรณ์ของเขาเองเติมเต็มของเขาเองจะแจ่มแจ้งของเขาเองมันจะไม่มีอะไรที่ว่าจะสงสัยอีกถ้าแจ่มแจ้งถึงที่สุดคือมันไม่มีอะไรเลยมันแค่รู้แค่นี้แหละสภาวะของสังขารเกิดก็เกิดยังไงก็ปล่อยไปตามเหตุธรรมใจที่เขาเกิดเลยแต่แค่รู้ก็ยอมรับมันเป็นเช่นนั้นสังขารก็มันเป็นเช่นนั้นเองเกิดสภาวะอะไรของสังขารก็แค่รู้ไม่ไปให้ค่าอะไรต่างๆมันจะเบาจะว่างจะโล่งจะโปร่งจะสงสัยจะอึดอัดจะอะไรก็ตามถ้าเราแค่รู้เห็นตามเป็นจริงเป็นอย่างนั้นนั่นแหละถูกแล้วไม่ต้องไปอะไรไม่ต้องไปแก้ไขอะไรเพราะมันไม่มีตัวตนที่จะไปเป็นที่จะไปต้องแก้ไขอะไรที่ดีกว่านี้มันไม่มีแล้วเพราะมีอยู่ขณะปัจจุบันแค่นั้นเป็นเช่นนั้นเองเนี่ยเข้าใจในสภาวะต่อหน้าเป็นเช่นนี้เองมันไม่มีอะไรอยู่มันแก้ไหวสังขารก็แก้เกิดตามเป็นปัจจัยขึ้นมาหมดเหตุเขาก็ดับเป็นอนัตตาไม่มีตัวไม่มีตนฝ่ายวิสังขารก็ไม่เกิดไม่ดับไม่มีตัวตนอยู่ตรงไหนเนี่ยมันจบอยู่ที่แค่รู้ตรงนี้แหละแค่รู้ที่ไม่มีตัวตนสภาวะบุคคลทั้งหลายที่เกิดเข้าใจใหม่ๆว่าเหลือแต่แค่รู้ตรงเนี้ยก็มาเหลือแต่แค่รู้แต่การเติมเต็มหรือการเรียนรู้ก็ยังมีอยู่ก็ไม่ต้องไปสงสัยไม่ต้องไปหาอะไรก็แค่รู้อย่างเดียวสิ่งทั้งหลายเขาจะเติมเต็มขึ้นมาเองเขาจะสมบูรณ์ประมวลผลของเขาเองหมดพอเป็นทั้งหมดสมบูรณ์ทั้งหมดก็ยอมรับว่ามันสมบูรณ์ของมันทุกอย่างแล้วเราไม่มีอะไรที่จะไปเติมอะไรได้อีกแล้วมันก็ยุติหยุดทั้งหมดแล้วก็ยอมรับความเป็นจริงนั้นโดยสีโรราบทั้งหมดก็เป็นเช่นนี้เองสาธุครับ สาธุค่ะขอบพระคุณมากค่ะ สาธุหนออาจารย์คนสิงห์ชัดเจนยิ่งขึ้นหนอ
ญาติธรรมท่านอื่นหนอมีมีใครจะเพิ่มเติมก็ได้หรือถามก็สงสัยก็ได้หนอคุณหมวยเป็นอย่างไรบ้างหนอสงสัยหลับแล้วคุณคุณนิตยาคุณนิตยาได้ยินไหมหนอคุณเล็กนิตยาเงียบท่านใดจะถามปัญหาหรือว่าเปิดประเด็นในการสนทนาก็เชิญได้หนอน มัสการเจ้าค่ะพระอาจารย์ อะไรนะนมัสการเจ้าค่ะเอาว่าไปได้เลยหนอโยมเข้าใจเรื่องการรู้พระเจ้าค่ะโยมเข้าใจว่าต้องทำต้องรู้ไว้ให้ให้ถึงปัจจุบันเจ้าค่ะ รู้ให้เป็นปัจจุบันนะเจ้าค่ะอืมแล้วมีอะไรมากกว่านี้ไหมไม่มีอะไรไม่ต้องทำอะไรเจ้าค่ะก็แค่รู้ อะไรเข้ามากระทบอะไรเข้ามาอะไรเข้ามาในใจก็รู้เจ้าค่ะ ตอนนี้ถึงภาวะที่เบิกบานหรือภาวะที่ไม่เรียกว่าไม่ติดข้องเป็นภาวะอิสระอิสระเจ้าค่ะรู้ไม่ติรู้สึกดข้องสอะไรเลย ภาวะนี้รู้สึกสภาวะนี้อยู่เป็นอยู่อย่างนี้ถูกไหมเจ้าค่ะมันไม่มีอะไรมาติดข้องเลยเจ้าค่ะมันอิสระมันโล่งไปหมด แล้วมีข้อสงสัยอะไรไหมไม่มีเจ้าค่ะไม่มีเรียนวิปัสสนามาถึงตรงนี้พอเรียกว่าพอพอเพียงไหมพอเจ้าค่ะอืมเข้าใจชัดเจนนะวิปัสสนาคืออะไรวิปัสสนาคือการรู้แจ้งเห็นจริงเจ้าค่ะก็รู้ถึงปัจจุบันนี้ทำอะไรก็รู้เจ้าค่ะสาธุคือนี้ถูกต้องเลยไม่มีอะไรขัดแย้งได้ก็คือรู้แจ้งตามความเป็นจริงณปัจจุบันคือวิปัสสนาก็ขออนุโมทนานะถ้าไม่มีข้อสงสัยก็หรือมีอะไรจะเพิ่มเติมบ้างไม่มีเจ้าค่ะยังไม่มีก่อนเจ้าค่ะสาธุ สาธุเจ้าค่ะ ถ้าไม่มีคำถามอีกนะคะ มีใครมีคำถามอีกไหมคะ คุณคุณหมวยได้ยินไหมคุณหมวย คุณนิรมนต์ก็ไม่คล่องใจแล้ว คุณคุณชื่ออะไรหลิง คุณหลิงใช่ไหมที่รูปเป็นดอกไม้เนี่ยรูปเป็นดอกบัว
คุณหลิง เป็นอย่างไรบ้างหนออาตมาไม่จี้แล้วนะ ใครมีข้อสงสัยก็ถามได้เลยนะ หรือมีประเด็นที่จะเพิ่มเติมก็ได้ ถ้าไม่มีก็กราบลาพระได้เลยหนอ เจ้าค่ะ ขอเชิญขอเชิญทุกท่านไหว้พระพร้อมกันก่อนนะคะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิพุทโธมินะโถสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิธัมโมมินะโถสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิสังโฆมินะโถขอเชิญทุกท่านกราบขอบพระคุณพระอาจารย์พระมหาบุญเลิศชัยถาวรนะคะแล้วก็ขอบพระคุณอาจารย์กุลสิงห์และทุกท่านที่มีคำถามเข้ามานะคะกราบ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 ขอบพระคุณค่ะพระอาจารย์นิมนต์พระอาจารย์พักผ่อนได้แล้วเจ้าค่ะ